โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Dog Simulator นะครับแล้วก็จะพาไปคาร์บอนนี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูข้อมูลคร่าวๆของเกมนี้กันก่อนนะครับว่ามีเจ้าตัวอะไรบ้างนะครับก็มีหมาหลายพันอยู่พอสมควรนะครับบางพันผมก็ไม่รู้จักบางพันก็รู้จักนะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่พันไปนะครับบางตัวผมก็ไม่รู้จักนะบางตัวผมรู้จักแต่จำไม่ได้นั่นเองนะครับก็คือลืมไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในนี้มีหมาอะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นหมาขนแกะนะครับที่มันได้ชื่อว่าหมาขนแกะก็เพราะว่ามันมีขนขาวนะครับนี่ก็โดเบอร์แมนนะครับมองตอนแรกนึกว่าล็อบไวเลอร์นะครับอันนี้พันไส้กรอกยาวนะครับหรือดัชชุนอันนี้ที่เรารู้จักกันบูลด็อกนะครับอันนี้บางคนไม่รู้จักนะครับหมาพันขายาวหมาชาร์ตนั่นเองอันนี้ลายด่างดอลเมเชียนนะเหมือนที่เราดูในนิสดี้เมื่อก่อนนะครับ101ดอลเมเชียนนะครับมันเป็นคนอีสานชื่อเรื่องมันชื่อ101ดอลเมเชียนนะครับไม่ใช่ละนี่อะไรเนี่ยไฮยีน่ามาเนี่ยฮะโอ้โหลิ้นยาวเลยหมาบ้าแน่ๆอันนี้พันอะไรวะจำไม่ได้แล้วเนี่ยใช่พุดเดิ้ลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่น่าใช่พุดเดิ้ลหรอกแบบนี้อันนี้พันเชฟเฟรดนะครับสูงใหญ่เหลือเกินใหญ่ยาวมากไม่ใช่งั้นอันนี้ก็ใหญ่ยาวงั้นไม่ใช่ไซบีเรียนฮัสกี้นะครับสีขาวเทามันจะมีไซบีเรียนฮัสกี้2ตัวนะครับขาวเทากับดำขาวเทากับขาวดำอันนี้ตัวอะไรไม่รู้คล้ายๆหมาปักตัวใหญ่อันนี้ลืมแล้วพันอะไรจำไม่ได้อันนี้พันบีเกิลอันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหลิ้นยาวเหมือนไฮยีน่าโอ้โหนี่ไม่รู้ดิอันนี้พุดเดิ้ลทอยคุณนายพุดเดิ้ลนั่นเองนี่อันนี้ไม่แน่ใจบางแก้วหรือเปล่ามันน่าจะไม่ใช่บางแก้วหรือเปล่านี่ไม่รู้อันนี้ปัดปักไฟนี่เซเบเรียนฮัตกี้นะครับขาวดำนี่โลโบด็อกเวอร์ชัน1นะเป็นหุ่นยนต์โรบอทนั่นเองโอเคสุดท้ายครับอันนี้เป็นหุ่นยนต์โรบอทแบบบอสอันนี้แบบไม่มีแค่สีเหล็กอันนี้มีสีแค่ขาวดำนะครับเขาทาสีไว้เดี๋ยวเราไปที่บอสกันเลยนะครับกินเวลาไป2 นาทีกว่าแล้วโอเคครับบอสตัวแรกที่เราจะไปฆ่านั่นคือวัวขี้โมโหหรือแองกี้คาวนั่นเองครับก็จะเป็นตัวนี้มีศัตรูอยู่มากมายซึ่งตัวนี้เป็นบอสที่เลือดน้อยที่สุดนะครับอยู่ในฟาร์มแห่งนี้นี่เองนะครับซึ่งผมก็เทเลพอร์ตมานะครับเพราะว่าขี้เกียจเดินนั่นเองไปกันเจ้าวัวนะครับผมก็เพิ่งเล่นใหม่ๆนะเล่นได้ประมาณเดือนนึงเองแล้วก็ยังไม่เคยฆ่าบอสเฮ้ยเจอแกะแป๊บนึงขอฆ่าแกะแป๊บนึงแกะหายากมากเลยนะคะพอดีแกะหายากมากนะเมื่อกี้ก็เลยแคปรูปไว้นะครับอยากฆ่ามากก็เลยแคปรูปไปเพื่อนดูนะว่ามันหายากมากเราเจอแล้วเว้ยพวกเองเจอกันหรือเปล่าแล้วบอกเพื่อนนะครับโอ้โหตอนแรกนะโอ้โหไก่เพิ่งมาครับโอ้โหหายหัวไปในตั้งนานนะครับไก่ไม่เคยโผล่มาเลยทีเขามาครั้งนี้ครั้งแรกเจอไก่เนี่ยโอ้โหแล้วก็เจอวัวขี้โมโหด้วยนี่ก็คือวัวขี้โมโหนะครับบอสถึงด่านนี้นั่นเองแล้วตัวแรกที่เราจะจัดการครับหลบข้างหลังครับนี่เราต้องหาที่กำบังครับนั่นก็คือขอนไม้เบาวีนั่นเองมันมาไม่มาวะมันไม่มีมาวะมันช้าเราก็ต้องใช้ความเร็วจัดการความเร็วไปมาเดี๋ยวเราล่อมันกันนะครับ18เอง1,800เองแป๊บเดียวเองวัตถุพักมาแล้ววัวขี้โมโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายยาวๆเลยครับยาวไปวัตถุพักอย่าหลบหลังขอนไม้ก่อนชืบหลบมาดิวัวบ้านะครับว่าเหมือนวัวบ้ามันจะมากกว่านะแป๊บเดียว900แล้วทำไมจัดการง่ายจังแล้ว energy ก็ยังไม่ใกล้หมดโอ้โห
ตอนแรกนะครับก็มานะครับก็ฟาร์มตั้งนานหายหัวไปไหนไม่รู้ครับไก่ครับไม่เห็นตั้งนานเลยเย่ก็ไก่นะครับไม่รู้หายไปไหนตั้งนานครับมาครั้งนี้มาฟาร์มครั้งนี้เจอไก่ครั้งแรกนะครับไก่เอ้ยไก่มันจิกเราฟักมันจิกเราวิ่งอ่อนมากครับอ่อนมากจริงๆมาครั้งที่แล้วเจอหมูเจอวัวเจอแพะด้วยนะเจอหมูเจอวัวเจอแพะด้วยเป็นไงล่ะตอนนี้หาไม่เจอแล้วหมูวัวแพะหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ไก่กับแกะโผล่มาวัวหมูแพะหายไปหมดเลยโอเคเดี๋ยวตัดต่อไปที่บอส2นะครับก็ตรงนี้ไกลมากไม่ต้องเทเลพอร์ตแล้วเนาะเดี๋ยวผมจำผิดเราต้องไปปราบหมีก่อนเจ้าหุ่นยนต์ที่โรงงานไม่ใช่เหรอโอเคจำผิดก็โดนโอเคนะครับบอสที่2นะครับที่เราจะไปอัดตูดไม่ใช่เราจะไปปราบนะครับเฮ้ยต้องพูดแบบให้ดีๆหน่อยนะครับไม่ใช่ไปอัดตูดครับต้องมีความเกรงใจต่อกันนะครับเกรงใจต่อพี่หมีก็ด้วยนะครับแล้วเราจะไปปราบว่าไม่ใช่อัดตูดเมื่อกี้พูดผิดเดี๋ยวปากมันลั่นไปครับเส้นเอ็นปากมันกระตุกครับก็เลยเผลอพูดไปเข้าเรื่องครับบอสหมีนะเป็นบอสที่มีเลือดน้อยที่สุดเป็นอันดับ2ครับรองจากเจ้าวัวขี้โมโหตัวเมื่อกี้นะครับซึ่งมีเลือดน้อยที่สุดในเกมนั่นเองซึ่งหน้าตาของเจ้าหมีตัวนี้นะครับจะอยู่ในป่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ได้แผนที่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกโลเคชันไว้ก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณนี้นะครับใกล้ๆทะเลนั่นเองใกล้ๆชายหาดนั่นแหละครับโอเคแล้วเราจะไปฆ่ามันนั่นเองเดี๋ยวผมอยากจะอัพพลังเขาหน่อยนะครับอัพคนอื่นด้วยนะครับโอเคอัพเรียบร้อยครับโอ้ power 60แล้วชนะแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ห่วงที่บอสฮันเตอร์เนี่ยครับเพราะว่ามันยากเขามันยิงปืนใส่เราแม่งยิงปืนทะลุได้ไงก็ไม่รู้นะยิงปืนทะลุตึกโอ้โหสุดยอดมนุษย์จริงๆเว้ยเฮ้ยวันนี้นี่พลังเยอะมากครับเราต้องหาที่กำบังก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะฟันมันก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัดนี่นะครับตัดน้ำหนึ่งโอเคหาที่กำบังเจอแล้วโอเคก็ปามาได้สักนาทีกว่าแล้วนะครับก็เลยตัดมาอีกรอบนั่นเองโอเคก็พอแบบว่าได้อยู่นะครับก็จะตายแล้วรถมาเกินครึ่งแล้วนะครับตายแน่นอนครับเรามีที่กำบังครับอย่างแรกครับที่เราจะต้องสู้กับบอสเราต้องมีที่กำบังแน่นอนนะครับต้องมีที่กำบังไม่มีที่กำบังก็หรือว่าเราจะเอาแบบจะให้มีพลังชีวิตนะครับหรือเฮลเราเยอะก็ได้นะครับแล้วก็นี่แล้วนะครับก็จะจัดการบอสได้ง่ายแล้วนะครับซึ่งที่กำบังนะครับใช้กับฮันเตอร์บอสไม่ได้นะครับหรือบอสที่เลือดเยอะที่สุดในเกมนี้นะครับเลือดโคตรเยอะเลือด10,000ระวังเดี๋ยวเราจะโดนหมีฆ่าตายนะครับโอเคขอตัดก่อนเยอะโอ้เก่งจริงไรจริงจะตายแล้วโอ้เยสได้5,000นะท่านผู้ชมอัพสัก1โอเคอัพไปเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมแม่โอเคแล้วบอสที่เราจะไปจัดการต่อไปนะครับเป็นบอสที่มีเลือดเยอะนะครับเป็นอันดับที่2รองจากเจ้าฮันเตอร์นั่นเองนะครับนั่นคือเจ้าบอสโรโบด็อกนั่นเองโอเคเราก็ถึงโรงงานเรียบร้อยแล้วไหนโรงงานมีแค่บ้านหลังหนึ่งเดี๋ยวไหนบอกอ๋อเราต้องไปใกล้ๆก่อนถึงจะเห็นโรงงานนั่นเองแล้วต่อไปก็เป็นบอสนะครับโรโบด็อกนี่ก็คือหมาหุ่นยนต์นะครับเนี่ยก็หมาหุ่นยนต์ตัวนั้นก็คือแบบสกินของผมนั่นเองครับนี่ก็คือสกินผมก็จะเป็นเจ้าบอสตัวนี้ครับเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเลยสวัสดีพี่โอ้โหไอ้น้องไม่ได้น้องชายไม่ได้เจอกันนานเลยนะพี่ชายเรามาไฟกันไหมแกมันโกงมากแกมันขี้ขาด
แกมันไม่ใช่ลูกผู้ชายแกมันคือลูกผู้กากไม่ใช่ละลูกผู้ตุ๊ดตอนนี้นะครับจะช่วยเรากัดนะครับตอนนี้เฮ้ยทำไมรถเยอะทำไมรถเร็วจังวะวัดก็โดดอะวัดจะวักโอ้ก็โดดรถก็เร็วเฮ้ยแป๊บเดียว6,000แล้วสุดยอดเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่มันเหลือสักประมาณสัก3,500หน่อยนะครับจะได้เร็วขึ้นเงี้ยก็ตัดไปเรียบร้อยสู้นิดเดียวเองนะเนี่ยไม่ถึง1 นาทีนะเมื่อกี้รถเยอะเลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับซึ่งผมจะเอาให้เดเมจเนี่ยมันถึงสัก100แล้วกันนะให้สบายแน่นอนแบบนั้นปราบแบบฮันเตอร์บอสได้สบายแน่นอนครับโอ้โหสุดยอดเลยเลเวล70ผมเลเวล44นะครับแต่ว่าผมเป็นน้องชายแน่นอนน้องชายมันนะครับแต่ผมก็ไม่อยากจะเป็นน้องชายมันครับเป็นชั่วครับโอ้ยมันเลยจะตายไหมเนี่ยรีบตายทีรีบตายเถอะเร็วๆเป็นไว้แล้ว400 300 200เดี๋ยวเราไปสู้กันดีกว่าเข้ามาเลยไปแล้วครับได้ตังค์10,000เลยนะครับเลเวล45แล้วโอเคผมขออัพก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับกลับมาถึงบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูบอสตัวสุดท้ายกันเลยนะครับเป็นบอสที่เก่งที่สุดในเกมเลือดเยอะที่สุดในเกมนั่นก็คือเดี๋ยวโฆษณาเยอะจริงๆนี่ผมรำคาญนะตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ยโคตรรำคาญเลยเนี่ยไม่รู้จะมาทำไมครับผมแบบผิดหวังมากนะครับในวิดีโอของผมที่มีโฆษณามาแทรกนะครับผมผิดหวังที่สุดในชีวิตเลยตัวสุดท้ายก็เป็นฮันเตอร์บอสตัวนี้นั่นเองแล้วผมจะไปที่ป่านะครับโลเคชั่นนะครับบ้านเราอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงนี้นั่นเองโอเคเดี๋ยวผมขอใช้เวลาเดินทางก่อนนะครับนั่นไงอยู่นู่นไงเจอแล้วโอ้โหสุดยอดไปตืดว้าอุ้ยรถนะครับเราต้องยืนอยู่ข้างใต้เขานั่นเองนะครับโอ้ยเสียวอย่างนี้เนี่ยยืนอยู่ข้างใต้กลัวตายเหมือนกันโอ้ยทนหน่อยอยู่ข้างใต้อย่าตายเสียวตายอย่างนี้นะโอ้โหขอสมุนไพรหน่อยขอกินสมุนไพรหน่อยเลือดเพิ่มโอ้9,100ตัดอีกนานโอเคไปกันต่อเลยสุดยอดเฮ้ยมาแล้วตายโอ้ยตายพร้อมไหมพร้อมแล้วไปโอ้ยสุดยอดว่ะโคตรโหดโอ้แม่งมันหมุนหน้ามันโกงมากครับท่านผู้ชมมันหรือผมโกงนะเนี่ยมันหรือผมโกงวะปืนนี่กันปืนระเบิดที่แท้ไม่เห็นจะระเบิดเลยโอ้จริงๆอะโอ้มันเป็นบอสที่โง่สุดครับแทนที่มันจะรู้มันอยู่ข้างล่างทำไมไม่เอาปืนฟาดหัวเหรอเอาปืนไปฟาดหัวผมไม่ก็ไปกินได้จบแล้วแต่ผมไม่ยอมไม่ได้นี่หว่าไปกินเหล็กไม่ได้ลืมชืบเหล็กสู้เหล็กก็ไม่เป็นไรนี่หว่าลืมไหมจะตายแล้วไม่อย่าหวังเลยมาแล้วก็แพ้ทุกทีโอ้โหทูฟ้าไกลเกินไปใช่ไหมไปไกลเกินไปใช่ไหมโอ้ยไวโอ้ยอัพเลือดมาเต็มเลยนะบอกให้อัพเลือดมาเต็มแล้วโอ้โหอัพเลือดมาเต็มก็แพ้ทุกทีแหละโอ้โหอัพเลือดเต็มทีไรแต่มีโอกาสชนะนะเมื่อกี้มันเป็นภาพลวงตาเมื่อกี้เห็นรถตั้ง 5,000 กว่านะแต่คงไม่ถึงหรอก 5,000 กว่าเนี่ยโอ้โหถ้า 5,000 กว่าจริงนี่2 ทีก็ตายแล้วนะโอ้ยยังไม่มาทีเดียวก็ตายแล้ว
2 โอ้ยชืบได้ตายแล้วตายซะทีเถอะโอ้ขี้เกียจแล้วโอ้ย183เองมา100 รอบก็แพ้100 รอบครั้งนี้ชนะแน่นอนตายซะเถอะเย้โอ้กว่าจะชนะได้โอ้มาเป็น10 รอบแล้วในที่สุดก็ชนะนะครับโอ้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันโอเคไปดีกว่าลา